านประธานแอคชั่นมีใครเล่าเรื่องทำไมเลยดำเนินการเลยไว้แอคชั่นกระบังหนึ่งงานมาแล้วมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งได้คิดที่จะแกล้งนกกระสาวันนี้เราจะทำอะไรดีนะน่าเบื่อจังเลยอ๋อนึกออกแล้ววันนี้ไปแกล้งนกกระสาเล่นดีกว่าพอสุนัขจิ้งจอกคิดเสร็จก็ได้มุ่งหน้าตรงไปยังบ้านของนกกระสาและชวนนกกระสาไปทานอาหารที่บ้านของสุนัขจิ้งจอกก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกมองเป็นเธอสวัสดีนกกระสาสวัสดีหมาจิ้งจอกวันนี้ฉันจะชวนเธอไปกินข้าวที่บ้านฉันนะได้เลยงั้นค่อยเจอกันนะจ้ะสุนัขจิ้งจอกก็ได้เดินกลับบ้านเพื่อไปเตรียมอาหารให้นกกระสาที่นกกระสาจะไปกินอาหารที่บ้านของสุนัขจิ้งจอกในคืนนี้พอถึงคืนที่นัดกันไว้แล้วนกกระสาก็ได้มุ่งหน้าตรงไปยังบ้านของสุนัขจิ้งจอกเพื่อที่จะไปกินอาหารของสุนัขจิ้งจอกย้ายบ้านแบบใหม่ไม่ต้องเปลืองตังค์แต่ว่าจิ้งจอกดีกว่าเฮ้ยฝนตกกลางร่มดีกว่าเคาะมาตะโกนเยอะไม่ของเสียของเยอะจ๊อกจ๊อกจ๊อกเปิดประตูออกดูเฮ้ยนกกระสาเอาไปเธอหลับตาก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเตรียมอาหารให้ลืมตาได้ยังเจอมันจะเกยออกพี่นี่ไงน่ากินจังเลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะเกิดแล้วมากินกันนะเธอกินได้ไหมอ่ะกินไม่ได้ทำไมล่ะผ่านฉันแล้วงั้นคือเป็นการรีฮิตถึงน้ำกลับมากินใหม่ฉันจะกินของเธอให้เองงั้นเลยกลับบ้านแล้วโอเคนะไว้เจอกันใหม่นกกระสาก็ได้เดินกลับบ้านด้วยความหิวและความโกรธที่สุนัขจิ้งจอกแกล้งหิวจังเลยเราไม่หิวเปลี่ยนบ้านไม่มีบ้านแล้วเหรอและมีวันหนึ่งนกกระสาและสุนัขจิ้งจอกได้
กันในป่าและนกกระสาได้เชิญสุนัขจิ้งจอกไปกินข้าวที่บ้านของนกกระสาต่ เอา อ ให้นกกระสาไปกินข้าวไหว้เราไว้โอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้นะได้เลย นกกระสาก็ได้เดินกลับบ้านเพื่อไปเตรียมอาหารให้สุนัขจิ้งจอกที่จะมากินอาหารในคืนนี้ไม่เข้าใจว่าจะกลับมาทำไมเนี่ยพอถึงคืนนั้นตกข้ามวันพอถึงคืนนั้นสุนัขจิ้งจอกก็ได้เดินมุ่งหน้าไปยังบ้านของนกกระสาเพื่อจะไปกินอาหารที่บ้านของนกกระสาเปิดประตู ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูแอบออกดูนกกระสาวันนี้แต่งตัวสวยไหมสวยฉันมาตามสัญญาแล้ว บ้านเขาเหรอจำได้แบบ เข้ามากินสิได้เลย ช่วยกันกินเลยนี่ขนาดปากแหลมนะภาษาปากแหลม เอาไม่กินเหรออ๋อพอดีฉันไม่ค่อยหิวน่ะงั้นฉันไม่อีกคือการนำกลับมากินใหม่ฉันกลับก่อนนะ สุนัขจิ้งจอกก็ได้เดินกลับบ้านด้วยความหิวและคิดผิดที่แกล้งนกกระสา โอ้ยหิวจังเลยโอ้ย จังเลยโอ้ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นครับเจ้าค่ะคุณไม่ได้คุณจะพลาดมาเดียวเอามาให้น้องนี่ไงเขาจะเจอคุณนั่นไงอ้าวคุณสุภาพอันทัดสำอางตรงนี้อันหน้าไปหาประธานเป๊กใสอ่ะเป็นสวยอ่ะสวยกับเราด้วยอ่ะพี่น้องลูกเสือทุกท่านโปรดยืนขึ้นยกเว้นชุดการแสดงแล้วกล่าวคำนำข้าพเจ้าแสดงดีจริงๆแสดงดีจริงๆแสดงดีจริงๆอ้าวนั่งลงกลุ่มแสดงยืนตอบรับ1 2 3 Thank you แช่เอาไม้มาพี่เตรียมตายาจี